gai mi lao thoa Campfire gọi hắn tất tè là gai là thuận đấy đi miền à tiếp ni nhá tên taนี่ตอนรีกันไม่จะมารักกันนะแต่นะทั้งนั้นนะแต่ทุกครั้งก็จีเหมือนกันเท่นี่ใส่ติ่งสินเกี่ยวหันตาเป็นเท่สินนะรอยเก็บตาเข้ามาก้อนคอยเป็นเท่กันสองค่ะgan thì mình ra tận hơi gót thì chụp mình nữaนี่ห้องหมูบังนี่นะมีตำเลยถูกไหมแท้จึงเชียงกังตำจำเดือรถที่เล่นตรงที่ผมไม่ต้นดุยเราให้เขาลมซีขนาดนี้ยังทกเข็ดเข็ดมาบาร์มังเลยจ้ะนะให้ทอดดุยทหารให้น่ะเก้าให้น่ะรวยดูสิเนี่ยลายนารีไทยกายไม่ลานาดูเองดีฟ้าโอ้นาย when Christ was bornโอ้นายYeah. On your knees, oh, hear the angels' voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born. Yeah, night divine, divine, loving,เราคงเว้นนะอันนี้ครั้งวันที่กายไม่ที่เราเว้ยติ้งแต่หนุ่มแค่หนุ่มปาดแซงเลยเราแต่สาวนี่เด็ดเด็ดya tenemos ya tenemos cái này này điều lùng của rong anh yêu lùng của rong
tre ờ thằng thật thằng thế